ผมว่าผมยังเดินทางมาไม่ถึง 20% ของวงการนี้เลยนะยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะเลยครับ8 ปีมันถือว่านานมันก็ไม่นะผมว่าบางคนเขาก็20-30 ปีนะเขาก็ได้เจอมากกว่าผมไงสำหรับผมเองไม่ได้คาดหวังอะไรตั้งแต่แรกแล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าได้อะไรมาถือว่าเป็นโบนัสในชีวิตที่ผมได้รับตอนนี้น้ำตาลอยู่ในวงการประมาณ10 ปีน้ำตาลรู้สึกว่ายังไม่ได้เก่งมากพอที่จะแบบคือรู้สึกว่าตัวเองยังต้องพัฒนาอีกเยอะเลยเราเห็นแบบคนที่เขาประสบความสำเร็จต่างๆบางคนอาจจะแบบไม่ต้องทำอะไรเลยแต่บางคนอะกว่าเขาจะมีอยู่ตรงนี้ได้อะเราเห็นถึงความแบบซึ่งเราอยากเป็นแบบเขาอะมันไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นได้เลยอะช่วงนี้ก็เรื่อยๆค่ะช่วงนี้ใช่ไหมก็เป็นงานแบบอีเวนต์อะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเปิดกล้องค่ะมันจะมีแค่เหมือนแบบว่าเราอยากบาลานซ์ให้ได้แบบว่าอยากออกกำลังกายให้ได้ทุกวันอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบยากตรงนี้ที่จะแบบแบ่งเวลาไปออกกำลังกายแต่ว่าติดนอนดึกอะเพราะว่าเดี๋ยวแบบคือพอออกกำลังกายใช่ไหมแล้วกว่าจะนอนกว่าจะอะไรเงี้ยมันก็ล่นเวลาไปเดี๋ยวพอออกกองจริงๆอะมันจะต้องตื่นเช้ามากอะไรค่ะบางทีก็อาจจะต้องแบบนอนไวขึ้นให้ความสุขกับคนรอบข้างหมาเพื่อนครอบครัวมันเหมือนแบบเขาแบบเป็นเหตุผลที่ทำให้อยากกลับบ้านเลยเพราะว่าเขารออยู่อะไรเงี้ยก็มีเวลาพักผ่อนครับก็หลักๆตอนนี้ก็จะเป็นถ่ายรายการแล้วก็ไปอีเวนต์พวกต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้บ่อยครับผมแล้วก็อินกับการใช้ชีวิตกับธรรมชาติก็พยายามตัดทุกอย่างที่มันเป็นท็อกซิกออกนิดนึงครับพยายามดีท็อกตัวเองออกจากข่าวด้านลบหรือว่าอะไรด้านลบนิดนึงก็พยายามทำทุกวันนะครับพยายามรู้สึกว่าอะไรถ้ามันลกสมองหรือว่ามันมีความท็อกซิกก็จะไม่อยากคิดถึงมันไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่ผมว่ามันต้องบาลานซ์กันเขาต้องยอมรับผมยอมรับความคาดหวังของเขาแต่เขาต้องยอมรับความเป็นผมมันจะหาตรงกลางได้ซึ่งธรรมชาติของผมมันไม่ได้เลวร้ายที่จะไปทำให้เขาผิดหวังกับผมมากเลยอะไรเงี้ยไม่ผมว่าผมเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเขาน่าจะเข้าใจเมื่อก่อนไม่มีนะความรู้สึกอะไรเงี้ยแต่ว่าพอจะเล่นแบบเกิร์ลเลิฟอะไรเงี้ยคือตลาดเกิร์ลเลิฟแซฟฟิกตอนนี้มันแบบบูมมากเหมือนซีรีส์วายที่เกิดขึ้นใช่ไหมพอมีความคาดหวังที่มันมากอะไรเงี้ยทุกคนรออยู่เลยอะไรเงี้ยตัวน้ำตาลเองอะตอนแรกมันมีความแกว่งนะรู้สึกว่าแบบกังวลกับความคาดหวังตรงนี้อะไรเงี้ยแต่มันเหมือนแบบมันมีกลุ่มแฟนคลับที่เขาเป็นแฟนคลับเราจริงๆอะเขาจะไม่ให้ความแบบเขามีความหวังแต่เขาจะไม่สร้างแรงกดดันอะไรให้เราเลยอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนมีอีเวนต์อะไรมีงานอะไรเขาพวกนี้เราจะเป็นกลุ่มที่แบบคอยซัพพอร์ตเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่เขาแบบที่เขาคอมเมนต์ต่างๆแล้วเขาแบบไม่ได้ซัพพอร์ตนะเขาซัพพอร์ตแต่ว่าบางอย่างบางคำพูดก็พยายามเหมือนแบบเข้าใจเจตนาเขาแต่ก็ไม่แบกมันเอาไว้อะไรเงี้ยก็คิดว่าถ้าทำดีที่สุดแล้วอ่ะก็จะไม่ตั้งคำถามอะไรกับตัวเองทั้งนั้นต่อให้จะคนอื่นจะตั้งคำถามก็ตามถ้าสำหรับผมใช้สติคือผมรู้สึกว่าแน่นอนว่าธรรมชาติของคนเราบางทีเกิดปัญหาปุ๊บต้องรีบแก้เจอเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ก็จะรีบพุ่งเข้าไปหาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราหยุดสักนิดนึงแล้วเรามองถอยหลังออกมานะครับแล้วเรามองเข้าไปในปัญหาเป็นเหมือนเราเป็นบุคคลที่3อะเราจะเห็นทางออกของมันว่ามันคืออะไรว่าเราควรจะต้องนิ่งเราควรจะต้องรีแอคกับสิ่งนี้ยังไงหรือว่าเราควรจะปล่อยเรื่องนี้ไปหรือว่าอะไรจะเกิดก็เกิดอะไรเงี้ยผมว่าเวลาเราถอยออกมาแล้วเรามองเข้าไปอะสติเรามาเต็มนะในฐานะคนดูซึ่งมันก็ดีถ้ามันเป็นปัญหาที่เราไม่สามารถแบบฟิกซ์มันได้แล้วมันเกิดเอฟเฟกต์กับตัวเรามากๆเนี่ยสิ่งแรกที่น้ำตาลจะทำคือน้ำตาลจะร้องไห้นะแต่หมายถึงว่าไม่ได้ร้องไห้กับสาธารณะจะร้องไห้กับตัวเองจะร้องไห้กับคนรู้จักคนที่เราแบบรู้สึก comfortable ที่เขาพร้อมที่จะรับ
มันอาจจะเป็นความท็อกซิกก็ได้อะที่เราจะไปโยนทิ้งให้เขาอะแต่คนคนนั้นเรามั่นใจแล้วแหละว่าเราสามารถไประบายกับเขาได้อะไรเงี้ยน้ำตาลเชื่อเสมอว่าน้ำตาลจะไม่เก็บไว้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราพ่นตลอดนะอันไหนที่เราร้องไห้คนเดียวได้แล้วแบบเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันก็มีแต่บางอันที่มันไม่สามารถผ่านไปได้จริงๆโดยที่ต้องมีคนข้างๆที่คอยแบบปลอบเราอะมันก็มีอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบหนึ่งคือจะไม่ปล่อยให้ตัวเองแบบจะไม่หลอกความรู้สึกตัวเองคือร้องไห้เสียใจก็ร้องออกมาเลยซึ่งก็โชคดีที่มีคนรอบข้างที่คอยรับฟังคอยแบบซึ่งคนรอบข้างไม่มีใครโอเลยนะผิดก็ด่าทำไมทำแบบนี้อ่ะไม่เป็นไรล้มก็ลุกทำใหม่สิอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโชคดีจังที่มีแบบคนรอบข้างที่คอยเตือนสติเราอะไรเงี้ยในวันที่เราร้องไห้ในวันที่เราฟูมไฟบางทีเราไม่เห็นตัวเองมันโชคดีถ้าเรามีคนคอยสะท้อนให้เราอะไรเงี้ยก็วิธีการจัดการกับปัญหาอย่างแรกถ้ามันไม่ไหวจริงก็คือปล่อยร้องไห้เอาออกมาอย่าเก็บไว้อะไรเงี้ยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะสำหรับน้ำตาลคือน้ำตาลโชคดีที่เรียนละครมามันได้รีเช็คตัวเองและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้ำตาลรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเริ่มรู้ตัวแล้วเรากำลังเป็นคนที่ท็อกซิกหรือเราเริ่มรู้ตัวอะไรมันก็จะเหมือนแบบดึงตัวเองกลับมาเร็วเลยเปลี่ยนไปมากเพราะตอนแรกแบบเข้ามาไม่ได้อยากจะเข้ามาในวงการบันเทิงด้วยซ้ำเพราะว่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ว่าจะวงการบันเทิงหรือจะวงการไหนอ่ะมันมีเรื่องให้ได้แบบเรียนรู้ตลอดเวลามันทำให้เรารู้ว่าไม่มีอะไรแน่นอนบนโลกใบนี้อะไรเงี้ยวันนี้ดังพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ดังแล้วก็ได้วันนี้มีพรุ่งนี้อาจจะไม่มีเราก็ได้อะไรเงี้ยน้ำตาลรู้สึกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการบาลานซ์ให้น้ำตาลทำงานในวงการบันเทิงที่ตัวเองชอบอ่ะศิลปะการแสดงที่ตัวเองชอบอ่ะได้อย่างมีความสุขกับงานปัจจัยภายนอกมันอาจจะทำให้เราแบบแกว่งไปเลยก็เลยต้องหาบาลานซ์แล้วก็เป็นตัวเองเพราะว่าบางทีไม่ชอบน้ำตาลแบบนี้ติดชอบที่น้ำตาลเป็นแบบนี้บางทีเราหาไม่เจอว่าสรุปแล้วน้ำตาลแบบไหนล่ะที่จะถูกใจทุกคนที่สุดเลยก็เลยคิดว่าเป็นน้ำตาลที่เป็นตัวเองนี่แหละแฟนคลับเขาก็จะบอกว่าเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นตัวเองเพราะว่ามันจะทำให้เราอ่ะเป็นสิ่งนั้นได้ยาวเพราะถ้าสมมติเราไปฝืนไปอะไรเงี้ยเราก็จะทำได้แค่แป๊บเดียวของผมก็เปลี่ยนนะฮะผมรู้สึกว่าช่วงแรกตอนที่เข้าวงการผมก็มีคำถามว่าผมจะอยู่ได้ไหมด้วยความที่ผมก็ค่อนข้างที่จะ introvert แล้วก็รู้สึกว่างานตรงนี้มันเป็นงานที่เราต้องกล้าแสดงออกมากๆเราต้องยืนอยู่หน้ากล้องต่อหน้าผู้คนเยอะๆก็ได้พยายามลองเปลี่ยนตัวเองหลายครั้งนะฮะหลายรูปแบบว่าแบบเราลองเป็นคนที่มันสนุกสนานมากขึ้นเราลองเป็นคนที่มันเข้ากับผู้คนได้มากขึ้นทุกอย่างจนสุดท้ายมันก็จะมีทั้งความทุกข์และความสุขปะปนกันไประหว่างทางอย่างที่น้ำตาลบอกว่าสุดท้ายเราต้องหาบาลานซ์ว่าตัวเราเป็นยังไงตอนนี้ก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นแบบนี้เราก็จะอยู่ตรงนี้และทำงานตรงนี้ได้อย่างมีความสุขเป็นตัวเองต่อหน้าทุกคนมันก็ดีที่สุดแล้วถ้าสำหรับผมไม่นะจริงๆมันเป็นสิ่งแรกที่เหมือนแบบพอน้ำตาลโตมากับละครเวทีอ่ะก่อนที่เราจะแบบมันเหมือนแบบน้ำตาลรู้สึกว่าตัวเองโชคดีด้วยมั้งที่เหมือนแบบเราไม่ใช่คนที่เข้ามาแล้วเราแบบดังเป็นแบบพลุแตกไปเลยมันเหมือนแบบทุกวันนี้แบบทุกคนยอมรับเราในฐานะนักแสดงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราค่อยๆไต่ระดับให้ทุกคนเห็นถึงความสามารถอะไรเงี้ยแบบทุกวันนี้คือรู้สึกว่า engagement มันเป็นของหวานสำหรับทุกคนมากๆเลยใครๆอยากมี engagement ที่ดีแต่ว่ามันสามารถกลับมาทำลายเราได้เลยทันทีด้วยตัวเลขแค่ตัวเลขเองแต่พอน้ำตาลก็กลับไปที่จุดเดิมว่าเราเข้ามาในวงการบันเทิงเพราะอะไรมันคือศิลปะการแสดงฉันไม่ได้จะมาเล่นเพื่อที่จะให้ทุกคนรู้จักฉันจะต้องดังอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเรามาเล่นเพื่อให้คนดูได้อะไรกลับไปทำให้ทุกคนเห็นพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราเป็นนักแสดงจริงๆนะในวันที่ไม่ว่าเราจะมีชื่อเสียงขึ้นหรือในวันแรกอะอยากให้ทุกคนรู้ว่าเป้าหมายของน้ำตาลมันยังเหมือนเดิมผมแค่รู้สึกว่าคนเราโตขึ้นเนาะโตขึ้นแล้วผมก็อยากดูแลตัวเองนะอยากเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้แล้วผมก็รู้สึกว่าการตัดสินใจอะไรบางอย่างเราก็อยากเอาตัวเราตั้งเหมือนกันในบางครั้งไม่รู้ว่ามันอาจจะฟังดูเห็นแก่ตัวไหมแต่ผมคิดว่าเราโตแล้วว่าเราชอบทำงานศิลปะเราชอบงานตรงนี้เราชอบงานดนตรีเราชอบงานแสดงทุกอย่าง
มันคือเป้าหมายแรกที่เรารู้สึกว่าตั้งแต่แรกเลยว่าเราจะเล่นเป็นอะไรก็ได้เพราะเราชอบแต่ก็ต้องเถียงไม่ได้ว่าอันดับรองมาก็ต้องเป็นเรื่องของเงินเพราะเราก็ต้องใช้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ทำยังไงก็ได้เพื่อรักษาความชอบตรงนี้ของเราเอาไว้แล้วก็สแตนดาร์ดงานของเราให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้ให้มันแย่ลงนิยามเป็นชื่อตัวเองดีกว่าเพราะว่าก็นิยามว่ามันคือรีฐานัตละกันมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์โดยรวมถือว่าคือชีวิตผมว่าสำหรับผมมันเข้ามามันมีลมลุกคลุกคลานเนาะหลายอย่างมีการได้ลองผิดลองถูกจนทุกอย่างที่ผมนิยามว่ามันคือรีฐานะคือมันมาจบลงที่ว่าความเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละจะพูดถึงเรื่องความคาดหวังความกดดันอะไรตอนแรกผมเข้ามาอาจจะเป็นโชคดีของผมที่ผมเข้ามาแล้วผมเป็นพระเอกเลยซึ่งมันโดนแรงกดดันเยอะมากนะครับเรื่องแรกจะเล่นดีหรือเปล่าเนี่ยเหมือนกระโดดข้ามขั้นบันไดอะครับพยายามที่จะไปให้มันถึงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีช่วงล้มที่ช่วงที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองงานตัวเองมันเท่าเดิมเงี้ยมันติดอยู่ตรงสแตนดาร์ดบาร์ของผมอยู่เงี้ยมันก็ได้ลองผิดลองถูกหลายอย่างแล้วก็มีช่วงที่แบบแปลกๆเหมือนมันเข้าหาผู้คนเยอะมากไม่รู้ว่าตัวเองทำไปเพื่ออะไรถ้าจะบอกว่าเราหิวแสงก็ไม่รู้ว่ามันคือคำพูดที่แรงไปไหมนะลองทำอะไรหลายอย่างแล้วสุดท้ายก็รู้สึกว่าเราก็กลับไปอยู่ในจุดที่เราสบายใจภูมิใจอะไรทุกอย่างผมว่า8 ปีตรงนี้มันได้เรียนรู้ตัวเองเยอะมากเลยนะถ้านิยามตัวเองในวงการบันเทิงจริงๆไม่ใช่แค่ในวงการบันเทิงนะรู้สึกว่าชีวิตมนุษย์มันเป็นเหมือนนาฬิกามันไม่เดินถอยหลังอะมันเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวแต่เราไม่รู้นะว่าข้างหน้ามันจะไปเจอกับอะไรบ้างน้ำตาลมองว่าสำหรับตัวเองอะโอกาสไม่ได้มีเยอะเลยพอมันเข้ามาแล้วว่าเราต้องคว้าไว้แค่รู้สึกว่าเรามีแค่ความสามารถด้านการแสดงก็พอแล้วแต่ว่าณวันนี้มันไม่พอมันต้องทุกองค์ประกอบที่จะแบบที่จะมองย้อนกลับมาแล้วเราจะไม่รู้สึกเสียดายมันแต่วันนี้ก็อยากจะเป็นแบบน้ำตาลที่แบบเป็น best version เหมือนกันเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างที่บอกทุกอย่างความหวังความกดดันทุกอย่างมันรวมให้แบบแต่ก็นั่นแหละจบด้วยคำว่าบาลานซ์ถ้านิยามก็คงนิยามว่าเป็นนาฬิกา10 ปีเหรอ10 ปี10 ปี41 41แล้วเนาะก็ถ้าสำหรับผมก็คงจะมีธุรกิจมีครอบครัวมีลูกคิดว่าในวัยนั้นอาจจะมีลูกสัก2แล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวกับธรรมชาติกับอะไรที่ผมชอบแต่กว่าจะทำงานได้ต้องมีเงินนะต้องมีธุรกิจด้วยงานในวงการมันก็ไม่ใช่ว่าผมทิ้งงานในวงการจ้างมาผมก็ไปเรื่อยๆครับมันก็เป็นงานศิลปะงานนึงแล้วก็เป็นผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำได้แล้วเราก็รักนะก็ต้องยอมรับว่าก็รักงานตรงนี้ครับของน้ำตาลนะเคยมีความคิดว่าตอนเป็นเด็กๆอ่ะคิดว่าชีวิตมันง่ายมันเหมือนแบบคือจริงๆมันก็มีเหมือนแบบที่บ้านก็มีธุรกิจอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่อยากทำตรงนั้นมันเหมือนสนุกกับสายงานที่เราทำอยู่แล้วก็คิดว่าอีก10 ปีข้างหน้าก็ยังอยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละแต่อาจจะไปเป็นพาร์ทอื่นเลยอาจจะเป็นครูสอนการแสดงก็ได้ไม่รู้อะไรเงี้ยก็ยังคงรักความเป็นศิลปะการแสดงอยู่ดีแต่แค่แบบจะถ่ายทอดออกมาอาจจะไม่ได้ถ่ายทอดให้คนดูอาจจะรับเล่นละครบ้างอะไรเงี้ยนะตอนนั้นก็เล่นบทพี่บทแม่บทครูอะไรเงี้ยได้แหละบางเลยเรารู้แล้วว่าการเป็นครูไม่ใช่เรื่องง่ายการที่จะเป็นครูที่จะสอนให้เด็กคนนึงดีขึ้นมาได้อะไรเงี้ยมันต้องแบบต้องมีอะไรเยอะที่เราต้องเรียนรู้เนี่ยส่วนแบบถ้าถามแบบเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยเอาจริงๆนะมันยังไม่ได้วางภาพไว้เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่า38สมัยนี้คนยังไม่แต่งงานยังไม่มีลูกเลยเพราะอาจจะยังรู้สึกไม่พร้อมต่างๆก็เลยรู้สึกว่าคิดไม่ออกจริงๆใน10 ปีข้างหน้าว่าจะยังมีลูกหรือว่าอาจจะไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่คิดว่าน่าจะมีก็คงจะเป็นแบบธุรกิจเกี่ยวกับโรงเรียนศิลปะการแสดงอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราทำฝันของเราได้แล้วเรามีธุรกิจต่างๆที่จะแบบสมมติว่าวันหนึ่งเราจะแบบจะอยากมีลูกอะไรเงี้ย
ก็คงจะอยากให้ลูกเกิดมาในความพร้อมประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะเราอยากซัพพอร์ตเขาได้เหมือนกับที่พ่อแม่ซัพพอร์ตเราคือผมรู้สึกว่าน้องเก่งตั้งแต่เรื่องแรกที่ผมเจออยู่แล้วน้องเป็นคนมีความสามารถแล้วเรื่องก่อยอะตอนนั้นเล่น ไม่เอาเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องอารมณ์ทุกเรื่องผมวางใจในตัวน้องอยู่แล้วคืออันนี้เป็นการทำงานที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวพาร์ทเนอร์มากก็เหมือนแบบเราก็รู้จักกันมานานแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบอยู่ในกองมันไม่ได้ต้องรู้สึกใหม่อ่ะมันไม่ได้รู้สึกแปลกที่อะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าอ๋อนี่คือแบบพี่ชายที่เราแบบรู้จักอะไรเงี้ยใช่มันแบบตั้งแต่แรกๆที่เราคุยกันเยอะเมื่อหลายปีก่อนจนหลังๆเนี่ยบางทีคัดปุ๊บเราแทบไม่ได้คุยกันเลยซึ่งมันก็เหมือนเรารู้ไส้รู้พุงกันเยอะแล้วอะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้มันจะมีเมืองนึงที่มีการคอร์รัปชันนะแล้วก็เราสองคนเป็นทนายความคือเอาง่ายๆว่ามันเป็นเมืองแบบเมืองตุลาคามเป็นเมืองแบบเหมือนการปกครองพิเศษอะไรเงี้ยที่มีการปกครองอยู่ต่างๆคือมันไม่ใช่ว่าแบบมันไม่ใช่พระเอกเนี่ยมีหัวกบฏนะแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นคือแม่เขาเสียชีวิตแล้วแม่เราก็หายตัวไปมันก็เหมือนเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราอะแม่เราอยู่ไหนเราไม่รู้เลยว่าแม่เรามีชีวิตอยู่หรือแม่เราเสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ยส่วนเขาก็เหมือนแบบมาขุดหาความจริงในอดีตที่เหมือนความผิดที่มันโดนกลบไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เหมือนแบบร่วมพิสูจน์ไปเรื่อยๆเหมือนเขาก็แบบเขาจะทำให้เราอะเหมือนตาสว่างสักทีว่าจริงๆแล้วไอ้เมืองเนี้ยที่ชาวเมืองตุลาคามมองว่ามันดีมีการปกครองที่ดีอะจริงๆแล้วมันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่ชาวบ้านยังไม่รู้กันมันเป็นอะไรที่ยากมากแค่คำพูดทนายก็ไม่เข้าปากพวกเราแล้วอะไรเงี้ยมันจะมีคำพูดที่มันพูดในศาลนะครับคำพูดพวกนี้มันไม่ใช่คำศัพท์ที่เราใช้กันในชีวิตปัจจุบันคือบทมันเขียนมาดีแล้วก็ถูกต้องแล้วแหละแต่ว่าเราก็มีหน้าที่ที่จะทำยังไงให้พูดบทได้อย่างใส่ความเชื่อเข้าไปในความที่ว่าแบบเราเล่นบททนายแต่ว่าจริงๆที่ยากที่สุดสำหรับน้ำตาลคือแอคชั่นยากมากในชีวิตจริงน้ำตาลไม่เจอแน่นอนที่จะมาตกนั่งร้านแล้วมีคนมาช่วยหรืออะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ฟอร์มยักษ์อะน้ำตาลไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าเราเก่งขึ้นจากเรื่องนี้อย่างทำงานอยู่บนความเสี่ยงหมดในการถ่ายทำคือมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะประกันอุบัติเหตุให้แต่ละคนเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเสี่ยงมากแอคชั่นทั้งเรื่องอะแล้วมันเจ็บตัวทุกคิวอะมันทุกคิวมันต้องมีช้ำอะครับมันต้องมีอุบัติเหตุต้องมีบาดแผลเคยแบบขับรถเลยแบบร้องไห้เหนื่อยเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเคยอย่างนี้เลยเพราะมันเจ็บมาหนูไม่ชอบอะไรที่มันเจ็บตัวว่าอย่างแบบเคยแบบมีกีฬาอย่างเงี้ยพี่ชายเป็นนักฟุตบอลใช่ปะเคยโดนเตะบอลอัดหน้าแบบร้องไห้เลยอะไรไม่ชอบอะไรที่มันเป็นปะทะแบบต่อยเตะลูกบอลอะไรเงี้ยไม่ถูกกันกับอะไรพวกนี้เป็นครูแบบชั้นดีเลยใช่เขาทำให้เรารู้ว่าเขาเหนื่อยแทบตายแต่เขาไม่เคยบ่นเลยแต่เรานี่คือโหพี่ร้อนมากแบบรุ่นเราก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งไงรุ่นกลางที่แบบโหรุ่นนั้นเขาผ่านอะไรมาต้องเยอะอ่ะเขาไม่บ่นเลยอ่ะมันก็เหมือนทำให้น้ำตาลรู้ว่าแบบบางทีการบ่นที่เราคิดแค่ว่าเราแบบเนี่ยเอาออกอ่ะแต่ว่ามันอาจจะแบบคนที่เขาเหนื่อยกว่าเราเขายังไม่พูดเลยก็ทำให้เราโตขึ้นเหมือนกันอันไหนอดทนได้ก็อดทนสำหรับผมก็เพิ่งได้ร่วมงานกับทั้งคู่ครั้งแรกนะก็รู้สึกว่าพวกเขาเก่งมากจริงๆแล้ว energy ในการทำงานของเขามันคือ energy หนึ่งที่เขาซ่อนเอาไว้แล้วเขาเอามาใช้ในงานรู้สึกว่าความรับผิดชอบพวกเขาสูงมากผมรู้สึกว่าพวกเขาอ่ะเขาหาความสุขได้จากสิ่งเล็กๆที่เขามีอย่างถ้าสมมติผมเหนื่อยเงี้ยในกองผมจะมาถ่ายกันอะไรเงี้ยเหนื่อยไงบางทีมันเหนื่อยเป็นแบบนั้นแต่ว่าในขณะที่พี่บุ๋มแม่บุ๋มเขาก็เหนื่อยเขาก็ยังหาความสุขโดยการแบบกินนั่นกินนี่เดินคุยนั่นคุยนี่อย่างเงี้ยหรือว่าแบบพี่ตั๊กเนี่ยเขาเหนื่อยเขาก็ยังหาความสุขโดยการแบบทำให้ทุกคนในกองยิ้มใช่พี่ตั๊กนี่คือ energy ที่ดีมากแบบเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่มีวีนไม่มีเหวี่ยงไม่อะไรทั้งนั้นคือเป็น energy บวกให้กับกองเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่น้ำตาลคิดว่าถ้าน้ำตาลไปอยู่จุดเขาได้อะน้ำตาลก็อยากเป็นให้ได้แบบเขาหมายถึงว่าเด็กๆมันมองไปอะแล้วรู้สึกว่าแบบ
นึกออกปะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบ ใช่ น่าเคารพมากๆอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าหลักๆ เราจะได้เห็นถึงความโลภของคน ความโลภแล้วก็การเห็นแก่ตัวของคนเนาะซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมผมว่าเรื่องนี้น่าจะสะท้อนให้ได้เห็นได้ชัดสุดครับ คือเรื่องเนี้ยมันสะท้อนสังคมจริง แต่มันก็ยังทำให้เห็นถึงเหตุและผล ในการที่มนุษย์คนหนึ่งจะเลือกกระทำความผิด แต่ละคนมีเหตุผลเป็นของตัวเองหมด ในสมัยนี้ทุกคนจะแบบศาสตร์ได้นะแต่ว่าลึกเข้าไปอีกอะเหตุผลทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ไม่ได้บอกว่าเราต้องไปเห็นใจเขานะแต่ว่าให้เห็นถึงความกลมของมนุษย์ต่างๆ แล้วก็น้ำตาลยังอยากให้คนที่ทำหน้าที่ของตัวเองอะแล้วทำดีอยู่แล้วอะให้ทำต่อไปเช่น ในเรื่องมันก็จะมีทั้งคนที่ฝ่ายดีกับฝ่ายไม่ดีอะไรที่ไม่ดีน้ำตาลก็มองว่าสุดท้ายแล้ววันหนึ่งอะเหมือนกับที่ตัวละครทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยเวลาใครทำอะไรไว้อะทุกอย่างมันจะย้อนกลับเข้าหาตัวเองเสมอแบบสิ่งที่เราทำไว้เราทำดีไว้อะก็ทำต่อไปใครทำไม่ดีวันหนึ่งมันก็จะเหมือนแบบมันก็จะทุกคนก็จะได้บทเรียนกับทุกๆการกระทำของตัวเองแต่มันก็สะท้อนหลายๆอย่างในสังคมไทยได้ดีมากๆเอาแบบไม่โลกสวยอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ได้ว่าแบบมันมีหลายอย่างมันมีความไม่เท่าเทียมอยู่มันมีหลายๆประเด็นที่แล้วแต่บุคคลที่ไปพบเจออะไรเงี้ยถ้ามาดูแล้วก็จะรู้สึกว่าเรื่องนี้มันจริงดีว่ะอะไรเงี้ยมันสะท้อนดีว่ะอะไร ฝากด้วยนะครับซีรีส์เรื่อง Lawless ทนายเดือดครับ ค่ะทุกๆวันศุกร์เสาร์นะคะเวลา 2 ทุ่มทาง True ID ค่ะตอนนี้กำลังเดือดเลยนะคะเลยครึ่งทางมาลุ้นกันค่ะว่าในเรื่องจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ